ำเป็นที่คาดผมวันนี้30 บาทพรุ่งนี้50 บาทนะเพราะว่าเขาขายกัน199 250 บาท อันนี้น่าจะประมูลถึง599ใช่มันเป็นชิ้นเดียวแล้วเราทำเองอ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่แดงนี่ไปนี่เลยไปโชว์เลยส่งไปนู่นเลยอเมริกาอันนี้พี่แดงนี่มีลูกสาวอยู่อเมริกาด้วยนะที่ส่งไปด้วยชิ้นนี่ของพี่แดงนี่ส่งให้ดูเลยทำเองอ่ะเป็นฝีมือของเราเอง300ยังถูกอ่ะนี่300หรือ30เขียนราคาผิดปะเนี่ยเดี๋ยวจะออกแล้วนะครับจะออกแล้วนะครับของใครนี่ของใครของน้องนุชจะออกมาแบบไหนเดี๋ยวก็ได้เห็นนะครับตื่นเต้นนะครับตัวเองยังไม่ได้ทำนะแต่ตื่นเต้นแน่นะครับจะมาแล้วนี่เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูแล้วจะกินนี่มาแล้วครับมาแล้วล้างแล้วเอาเปิดครับเปิดค่อยๆเปิดนะครับดูไม่กล้าเปิดเลยอ่ะเต้นโอ้โหมัดไว้นี่ถ้าเป็นทองนี่ไม่หายนะครับไม่หายเพราะเธอมัดไว้โอ้โหสุดยอดของความมัดครับไว้ที่รวมนะโอ้โหนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันไงทุกร้านต้องมีทุกร้าน50 บาทแล้ว50 บาทแล้วพรุ่งนี้50 บาทแล้วมาลูกชายแล้วจ้ะกันต้องมาแล้วนะครับของสุดท้ายเร็วค่ะอันนี้ทำอะไรอ่ะล้างผ้าก่อนเอาแป้งออกพรุ่งนี้ต้องคาดทุกร้านนะคะใครไม่คาดผิดใช่พรุ่งนี้เราถ่ายรูปรวมเลยนี่ของพี่อ่ะขยำน้ำมาแป้งออกเราสองคนที่เจอมาเด็กต่างประเทศที่ของออสเตรเลียน้ำจุกกันนะคะพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะรู้แล้วเอาสีอะไรเราช็อป30 บาทหาได้ที่ไหนเวิร์กช็อปที่พอโตชิโน่ค่ะว้าวที่ตรงนี้ก็มีกว้างๆอย่าให้หนาเนื้อท่านะแรกกันดิมันจะไม่เป็นไรก็แดงได้ค่ะเอาเกิดการช้างแล้วก็เป็นง่ายอย่างละ30 บาทอันนี้มีทางช้างเสือเนี่ยลองมาแบบนี้ข้าวไหมสอนหน่อยนี่เท่าไหร่เนี่ยสอนหน่อยรุ่นแรกสวยอ่ะถ่ายรูปคู่ค่ะถ่ายคุณครูด้วยนี่1 2อาจารย์คะ1 2 3นี่ช่วยกันทำอาหารกินนะจ๊ะวันนี้คุณหมอนี่มาจากโรงพยาบาลไหนครับคุณหมอไม่บอกเห็นตามันไม่ได้ช่วยพาช่วยเหลือคนไข้มาได้เลยมาพาคนไข้ไม่ต้องพาคนไข้มาทำกันค่ะมาทำกันวันนี้30พรุ่งนี้50นะมันถูกเกินไปแล้วสวยนะครับสวยมากเลยสวยมากถ้าไม่มีกระจกพรุ่งนี้นะคะจะใส่กันมาทุกคนเลยค่ะนี่มาแล้วต้มแล้วพรุ่งนี้นะขอความกรุณาใส่กันมานะครับถ้าผ้าปิดแมสก็ใส่แมสถ้าปิดหัวดูแล้วพรุ่งนี้จะสวยงามมัดแน่นๆนะคะอันนี้ใส่น้ำเงินเวลาลงหม้อ